วัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Developer.Studio นะครับวันนี้เราจะมาทำการแกะนะครับฮาร์ดดิสก์Seagate นะครับตัวนี้เป็น Seagate รุ่นนี่นะครับ Central นะครับพอดีตัวนี้ผมใช้งานแล้วรู้สึกว่าฮาร์ดดิสก์จะพังแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการแกะนะครับเดี๋ยวลองแกะดูนะครับว่าข้างในจะมีอะไร
ตอนนี้ก็ทำการแกะฮาร์ดดิสก์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือ Seagate นับ2 TB
ตัวนี้ก็เป็นซ็อกเก็ตนะครับที่ใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับก็ให้ดูรอบๆนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นขาเสียบนะครับ SATA ส่วนตรงนี้ก็เป็นเมมบอร์ดนะครับของ NAS นะครับข้างหลังนี่ก็เป็นสายแลกกับ USB นะครับตัวนี้ผมจะวางไว้ก่อนโอเคเรียบร้อยหลังจากแกะฮาร์ดดิสก์ครับเดี๋ยวผมจะลองไปซื้อฮาร์ดดิสก์ใหม่นะครับอาจจะต้องเป็น EP หน้านะครับก็คลิปนี้ถ้าผิดพลาดการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อติดตามช่องด้วยนะครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ